3 ล้านฝรั่งที่รัชกาลที่3ท่านพระราชทานไว้ว่าเอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมืองยังไม่พอฮะวันนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเงินถุงแดงเนี่ยได้ประมาณ 2.6 ล้านฝรั่งยังขาดพระราชวงศ์ทั้งหมดก็เทเงินในหีบเนี่ยรวมกันให้ได้3 ล้านฝรั่งใน48 ชั่วโมงแล้วก็ขนออกมาจากพระราชวังหลวงเอามาให้ฝรั่งเศสที่ท่าน้ำให้ทัน48 ชั่วโมงประเทศไทยก็ไม่ควรจะเป็นกองขี้เถ้าจึงยอมเสียแผ่นดินซึ่งท่านคิดว่าไม่ใช่ประเทศไทยเช่นลาวเช่นพัตบองเสียมราชศรีโสพลเกาะกงก็เอามาแลกกันนี่ไงตราดและเกาะกูดนี่ไงถ้าคุณยังละเลยต่อการเสียสละของบรรพชนได้คุณก็เป็นคนซึ่งเป็นลูกหลานจันไรและเสียชาติเกิด